ก่อนที่จะนำข้อมูลมาวิเคราะห์ด้วยวิธีการทางสถิตินั้นเรามารู้จักที่มาของข้อมูลที่จะนำมาวิเคราะห์ก่อนซึ่งข้อมูลในการวิจัยอาจจะมาจากวิธีการต่างๆกันดังนี้ 1. การได้มาซึ่งข้อมูลโดยการสังเกต 2. การได้มาโดยการทดสอบ 3. การได้มาโดยการสัมภาษณ์ 4. การได้มาโดยการสอบถาม 5. การได้มาโดยการจดบันทึกจากแหล่งข้อมูลและการได้มาโดยการใช้ตัวอย่างหรือประชากรการได้มาโดยการสังเกตการสังเกตจะประกอบด้วยผู้ถูกสังเกตผู้ทำการสังเกตสิ่งที่สังเกตเช่นพฤติกรรมสภาพการที่ทำการสังเกตการสังเกตพฤติกรรมของผู้ถูกสังเกตมักมีจุดอ่อนหลายประการเช่นผู้ทำการสังเกตหลายคนสังเกตสิ่งเดียวกันจากคนเดียวกันอาจได้คำตอบแตกต่างกันสิ่งที่สังเกตอาจเป็นสิ่งที่สังเกตยากหรือสังเกตได้ง่ายแตกต่างกันเช่นสังเกตการหัวเราะหรือสังเกตความรู้สึกพอใจจะเป็นสิ่งที่สังเกตได้แตกต่างกันผู้ถูกสังเกตแต่ละคนอาจแสดงพฤติกรรมที่ไม่สม่ำเสมอเช่นถ้ารู้สึกพอใจอาจแสดงอาการหลายอย่างออกมาทำให้ยากที่จะสรุปได้ว่าผู้ถูกสังเกตมีความพึงพอใจหรือไม่และมากน้อยเพียงใดจำนวนผู้ถูกสังเกตในแต่ละครั้งถ้าผู้ถูกสังเกต1 คนทำการสังเกตผู้ถูกสังเกตเป็นกลุ่มย่อมสังเกตให้ถูกต้องได้ยากสภาพการในการสังเกตคือภายใต้สภาพการที่กำหนดกับสภาพการอิสระสิ่งเหล่านี้ย่อมทำให้ผู้ถูกสังเกตแสดงพฤติกรรมที่แตกต่างกันถ้าผู้ถูกสังเกตในเวลาที่เขากำลังทำงานย่อมแตกต่างจากการสังเกตในเวลาที่เขาอยู่เฉยๆหรือกำลังพักผ่อนหย่อนใจอีกประการหนึ่งคือกาลเทศะของการสังเกตการสังเกตพฤติกรรมเดียวกันแต่ต่างเวลากันต่างสถานที่ย่อมแตกต่างจากการสังเกตต่างกันในเวลาเดียวกันที่มาของข้อมูลโดยการทดสอบข้อมูลที่ได้จากการทดสอบการตรวจหรือการวัดมักจะใช้เครื่องมือเช่นแบบทดสอบหรือ test แบบวัดหรือ inventory มาตรหรือ scale และเครื่องมืออื่นๆมักจะมีเงื่อนไขในการใช้เครื่องมือดังกล่าวซึ่งผู้ใช้ต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดข้อมูลที่ได้รับอาจตีค่าเป็นตัวเลขได้ทันทีหรือต้องให้ผู้ทำการทดสอบแปลความหรือตีความออกมาก่อนเป็นตัวเลขดังนั้นข้อมูลที่ได้จากการทดสอบจึงมีได้หลายลักษณะที่มาของข้อมูลโดยการสัมภาษณ์ซึ่งการสัมภาษณ์เป็นการเผชิญหน้ากันระหว่างผู้ให้สัมภาษณ์และผู้ทำการสัมภาษณ์การสัมภาษณ์จะมีลักษณะเหมือนพูดคุยโต้ตอบซักถามกันข้อมูลที่ได้จากการสัมภาษณ์จะถูกต้องหรือไม่ขึ้นอยู่กับคำถามวิธีการถามของผู้สัมภาษณ์การจดบันทึกตลอดจนคำตอบและวิธีการตอบของผู้ให้สัมภาษณ์การได้มาข้อมูลโดยการสอบถามการสอบถามจะหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากันระหว่างผู้ถามและผู้ตอบแต่ใช้การสื่อสารกันด้วยแบบสอบถามหรือ questionnaire ดังนั้นข้อมูลจากการสอบถามจะถูกต้องหรือไม่ขึ้นอยู่กับการสร้างและการใช้แบบสอบถามตลอดจนการตอบของผู้ตอบที่มาของข้อมูลจากการจดบันทึกจากแหล่งข้อมูลแหล่งข้อมูลเหล่านี้จะมีผู้รวบรวมไว้เป็นข้อมูลที่ผู้วิจัยไม่ได้เก็บโดยตรงความคลาดเคลื่อนของข้อมูลเหล่านี้จึงขึ้นอยู่กับแหล่งที่มาวิธีการที่แหล่งข้อมูลนั้นให้เก็บรวบรวมข้อมูลการจดบันทึกข้อมูลการแปลข้อมูลการเก็บรักษาข้อมูลและการนำเสนอข้อมูลตลอดจนวิธีการที่ใช้จดบันทึกการใช้ข้อมูลจากวิธีการนี้มักเป็นข้อมูลในอดีตที่ผู้วิจัยไม่สามารถจะเก็บรวบรวมข้อมูลได้โดยตรงข้อมูลที่ได้มาโดยการใช้ตัวอย่างหรือประชากรทั้งนี้ข้อมูลที่ได้มาจากประชากร
ย่อมเป็นข้อมูลที่มีความสมบูรณ์ครบถ้วนส่วนข้อมูลที่ได้จากตัวอย่างย่อมแตกต่างจากข้อมูลที่ได้จากประชากรในด้านความสมบูรณ์ครบถ้วนถูกต้องซึ่งความคลาดเคลื่อนดังกล่าวจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับตัวอย่างนั้นว่ามีลักษณะเหมือนหรือเป็นตัวแทนของประชากรที่ดีหรือไม่ถ้าตัวอย่างมีลักษณะสำคัญเหมือนประชากรข้อมูลที่ได้จากตัวอย่างก็จะมีความใกล้เคียงกับข้อมูลลักษณะประชากร